ารกิจลับเมื่อตำรวจสาวต้องปกป้องเจ้าหญิงที่ทั้งโลกกำลังตามหาสวัสดีค่ะแฟนๆข่าวแซ่บทุกคนวันนี้แอดจะพาทุกคนไปเปิดแฟ้มคดีรักสุดอันตรายของซีรีส์ที่หลายคนรอคอยหนักมากอย่างเสน่หาวายโยจากโปรเจกต์ยักษ์ 4 Element บ้านวาทินวณิชที่แค่ตอนแรกก็บอกเลยว่าทั้งลุ้นทั้งเขินทั้งพีคเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความหวานแต่เต็มไปด้วยการเมืองการหักหลังการลอบสังหารและความรักต้องห้ามที่ยิ่งใกล้ยิ่งอันตรายและที่สำคัญเคมีของฟรีนแบ็กกี้คือกลับมาทวงบัลลังก์แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆเปิดเรื่องมาก็อลังการเจ้าหญิงบรูเสด็จเยือนไทยเรื่องเริ่มต้นที่ประเทศมาเดลินประเทศราชวงศ์สุดทรงอิทธิพลโดยเจ้าหญิงแคทเธอรีนหรือเจ้าหญิงบรูรับบทโดยแบ็กกี้รีเบคก้ารัชทายาทอันดับหนึ่งของประเทศกำลังจะขึ้นครองราชย์ต่อจากบิดาอย่างคิงอาเธอร์แต่ก่อนจะขึ้นเป็นราชินีเต็มตัวเจ้าหญิงบรูก็ต้องเดินทางเยือนไทยเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีในฐานะตัวแทนราชวงศ์ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่จริงๆแล้วมีคนต้องการให้เจ้าหญิงหายไปจากโลกนี้เปิดตัวหมวดลมตำรวจสาวสายเท่แต่กวนสุดๆตัดมาที่ฝั่งไทยเราได้เจอกับวายโยวาทินวณิชหรือหมวดลมรับบทโดยฟรีนสโรชาบอกเลยว่าคาแรคเตอร์ดีมากค่ะเป็นตำรวจสาวฝีมือดีสายลุยปากกวนหน่อยๆแต่จริงจังกับหน้าที่สุดๆซึ่งลมเขาถูกเรียกตัวกลับเข้าหน่วยกลางแบบด่วนจีเพราะได้รับคำสั่งตรงจากคุณพ่อที่เป็นตำรวจใหญ่ระดับประเทศให้มาทำหน้าที่อารักขาเจ้าหญิงบรูตอนแรกแอดก็คิดว่าจะเป็นแนวบอดี้การ์ดธรรมดาแต่พอทั้งคู่เจอกันเท่านั้นแหละสายตาหมวดลมคือเก็บอาการไม่อยู่รักแรกพบของจริงค่ะทุกคนแค่สบตาก็ไปไม่เป็นแล้วซีนแรกที่ลมเจอบรูคือดีมากเจ้าหญิงบรูมาในลุคสง่างามดูแพงดูสูงส่งแต่แววตากลับดูโดดเดี่ยวส่วนหมวดลมจากที่เคยนิ่งๆเท่ๆพอเห็นเจ้าหญิงเท่านั้นแหละเหมือนโลกหยุดหมุนไปเลยค่ะแอดชอบที่เรื่องเล่าอารมณ์รักแรกพบได้ละมุนมากไม่ได้หวือหวาแต่ใช้สายตาแทนทุกอย่างเหมือนลมรู้ทันทีว่าคนนี้แหละคนที่ตามหามาทั้งชีวิตแต่ปัญหาก็คืออีกคนเป็นเจ้าหญิงส่วนอีกคนเป็นแค่ตำรวจความสัมพันธ์นี้ต่อให้เริ่มต้นก็แทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วงานเลี้ยงสุดหรูกลายเป็นคืนรอบสังหารแล้วจุดพีคแรกของ EP 1ก็มาเร็วมากในคืนงานต้อนรับเจ้าหญิงทุกอย่างดูสวยงามผู้คนยิ้มแย้มกล้องสื่อจับภาพกันเต็มไปหมดแต่เบื้องหลังมีแผนกบฏกำลังเริ่มขึ้นแบบเงียบๆคนที่ใกล้ชิดเจ้าหญิงที่สุดอย่างเกรซข้ารับใช้คนสนิทและองรีองครักษ์ประจำตัวกลับเป็นคนทรยศทั้งคู่ร่วมมือกันวางยาเจ้าหญิงบรูเพื่อเตรียมสลับตัวกับเอเลนานักโทษประหารที่ผ่านการสัญญกรรมจนหน้าเหมือนเจ้าหญิงราวกับฝาแฝดใช่ค่ะทุกคนแค่ตอนแรกก็เล่นใหญ่ระดับเจ้าหญิงตัวปลอมแล้วหมวดลมช่วยชีวิตเจ้าหญิงแบบบุดหวิดหลังถูกวางยาเจ้าหญิงบรูพยายามหนีออกมาก่อนจะถูกไล่ล่าอย่างหนักแล้วโชคชะตาก็พาให้ลมเข้ามาช่วยไว้ทันเวลาซีนนี้บอกเลยว่าโคตรลุ้นทั้งยิงทั้งวิ่งหนีทั้งซ่อนตัวบรูคือสภาพไม่ไหวแล้วส่วนลมก็ต้องแบกทั้งภารกิจทั้งชีวิตของเจ้าหญิงไว้คนเดียวและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ต้องหนีไปด้วยกันค่ะเซฟเฮาส์ลับจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่อันตรายหลังช่วยเจ้าหญิงมาได้ลมพาบรูไปซ่อนที่เซฟเฮาส์ลับของตัวเองช่วงนี้คือแอดเขินหนักมากเพราะจากความสัมพันธ์ตำรวจกับเจ้าหญิงเริ่มกลายเป็นคนสองคนที่ต้องพึ่งพากันจริงๆเจ้าหญิงบรูที่เคยอยู่บนหอคอยสูงถูกดูแลทุกอย่างมาตลอดตอนนี้ต้องหนีตายไม่มีแม้แต่คนไว้ใจส่วนลมจากคนที่คิดว่าตัวเองแค่ทำหน้าที่กลับเริ่มปกป้องบรูเกินหน้าที่ไปทุกทีซีนทำแผลคือดีมากอันนี้ทุกคนต้องจับตามองนะคะสายตาน้ำเสียงและความใกล้ชิดคือไม่ได้พูดว่ารักแต่สื่อให้คนดูรู้หมดส่วนโลกภายนอกกำลังเชื่อเจ้าหญิงตัวปลอมอีกด้านหนึ่งเฮเลนาที่ปลอมเป็นเจ้าหญิงก็เริ่มออกงานแทนบรูและน่ากลัวตรงที่ไม่มีใครจับได้เพราะเธอเหมือนเจ้าหญิงแทบทุกอย่างส่วนลมก็เริ่มสงสัยว่าทำไมระบบตำรวจถึงดูแปลกๆข้อมูลภารกิจรั่วตลอดเหมือนมีคนในคอยส่งข่าวให้ฝั่งคนร้ายและจุดพีคของ EP 1ลมโดนหลอกให้ออกจากเซฟเฮาส์แล้วความพีคก็ยังไม่จบนะคะลมได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าสั่งให้กลับไปอารักขาเจ้าหญิงที่โรงแรมตอนแรกเธอก็ลังเลแต่สุดท้ายยอมออกไปแต่ระหว่างทางลมเริ่มรู้ตัวว่านี่คือกับดัก
คนร้ายตั้งใจหลอกให้เธอออกจากเซฟเฮาส์เพื่อไปฆ่าเจ้าหญิงบลูตัวจริงซีนนี้แอดลุ้นจนเหนื่อยลมรีบกลับรถแทบไม่ทันส่วนบลูก็กำลังถูกตามล่าจริงๆสุดท้ายลมมาช่วยไว้ได้แบบบุดหวิดอีกครั้งและเหตุการณ์นี้เองทำให้ลมมั่นใจว่ามีสายอยู่ในตำรวจหนีไปเชียงรายเริ่มต้นการหลบซ่อนครั้งใหม่หลังรู้ว่าโทรศัพท์ถูกดักสัญญาณลมก็ตัดสินใจเปลี่ยนซิมทันทีก่อนพาบลูซ้อนบิ๊กไบค์หนีออกจากกรุงเทพไปยังไร่แสนรักที่เชียงรายซีนขี่บิ๊กไบค์คือเท่มากค่ะทุกคนบรรยากาศกลางคืนลมขี่รถฝั่งบลูกอดด้านหลังคือโรแมนติกปนหนีตายสุดๆที่ไร่แสนรักทั้งคู่ได้พักหายใจชั่วคราวแต่ก็ยังไม่สามารถไว้ใจใครได้อยู่ดีแม้แต่พ่อของลมเองเธอก็ยังไม่กล้าบอกความจริงทั้งหมดฟ้านักข่าวสาวกับปมเปิดโปงเจ้าหญิงตัวปลอมอีกตัวละครสำคัญที่มาใน EP 1 ก็คือคุณฟ้านักข่าวสาวสายลุยลมตัดสินใจขอให้ฟ้าช่วยสืบข่าวเกี่ยวกับประเทศมาเดลินและตามหาความจริงเรื่องเจ้าหญิงตัวปลอมซึ่งฟ้าก็เริ่มเห็นความผิดปกติหลายอย่างด้านคนร้ายเองก็เริ่มกังวลเพราะยิ่งมีสื่อเข้ามายุ่งแผนกบฏก็ยิ่งเสี่ยงแตกบอกตรงๆว่าแอดประทับใจเกินคาดมากตอนแรกคิดว่าจะเป็นซีรีส์โรแมนติกธรรมดาแต่จริงๆคือมีทั้งการเมืองสายลับแอคชั่นและดราม่าครบสิ่งที่ชอบมากคือจังหวะเล่าเรื่องเร็วดูเพลินไม่มีช่วงหน้าเบื่อส่วนเคมีฟรีนแบ็กคือไม่ต้องห่วงเลยค่ะแค่ยืนมองหน้ากันคนดูก็เขินแล้วฟรีนเล่นบทหมวดลมได้เท่มากมีทั้งความกวนและความอบอุ่นและความพร้อมปกป้องคนสำคัญส่วนแบ็กกี้ในบทเจ้าหญิงบลูคือสวยสง่าแต่แฝงความเปราะบางเอาไว้ตลอดเวลายิ่งเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเคมีละลายจอจริงๆสรุปง่ายๆเลยนะคะทุกคนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจที่ปกป้องเจ้าหญิงแต่มันคือเรื่องของคนสองคนที่ถูกโยนเข้ามาอยู่ท่ามกลางเกมอำนาจการทรยศและความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นคนหนึ่งต้องปกป้องทั้งชีวิตอีกคนต้องหนีจากคนที่ไว้ใจที่สุดและระหว่างทางนั้นหัวใจก็ค่อยๆเลือกกันไปแล้วค่ะทั้งที่รู้ว่าอาจไม่มีวันไปถึงปลายทางถ้าไม่อยากพลาดสปอยตอนต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวแซ่บฮอตคอส10ไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ